ธรรมชาติสรรสร้างสิ่งสวยงามประดับไว้บนโลกของเราความมหัศจรรย์เหล่านี้กลายมาเป็นสถานที่อันน่าตื่นตาตื่นใจเมื่อยามที่เราได้พบเห็นซึ่งรวมไปถึงถ้ำต่างๆที่เราพบเห็นกันทั่วไปบางแห่งมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมีความซับซ้อนของถ้ำเล็กถ้ำน้อยภายในหรือไม่ก็มีแหล่งน้ำซุกซ่อนเอาไว้ซึ่งในบางครั้งความสวยงามอาจแฝงไว้ด้วยความเสี่ยงในรูปแบบต่างๆที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์คลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนไปสำรวจ5ถ้ำสวยงามที่สุดแสนจะอันตรายคนทั่วไปไม่สามารถเข้าชมได้ง่ายๆแต่เรารวบรวมมาฝากกันครับ 1. ถ้ำคริสตัลยักษ์ความมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นทางตอนเหนือของประเทศเม็กซิโกเรียกได้ว่าเป็นถ้ำผลึกคริสตัลยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาตัวถ้ำอยู่ลึกลงไปใต้ดินกว่า300เมตรในชั้นหินปูนตัวพื้นและผนังถ้ำเต็มไปด้วยผลึกแร่ยิบซ้ำที่ก่อตัวเป็นแท่งยื่นออกมาผลึกแร่ที่ใหญ่ที่สุดนั้นมีความยาวถึง12เมตรและหนักประมาณ55ตันคาดกันว่าผลึกคริสตัลยักษ์นี้เกิดจากการที่บริเวณภูเขาไฟในแถบนั้นมีลักษณะเป็นหินปูนเนื้อแน่นมาตั้งแต่เมื่อหลายล้านปีก่อนด้านในภูเขามีโพรงถ้ำจำนวนมากเมื่อได้รับความร้อนและมีสายน้ำแร่ไหลผ่านน้ำใต้ดินที่มีปริมาณกัมมันฐานสูงจึงเริ่มละลายผนังของหินปูนทำให้เกิดสารละลายแคลเซียมออกมาเป็นจำนวนมากและเมื่อรวมตัวเข้ากับกัมมันฐานก็จะก่อตัวเป็นผลึกแร่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคริสตัลยักษ์สวยงามที่ท้าทายให้เหล่านักผจญภัยหลายคนพากันมาพิสูจน์อย่างไรก็ตามแท้จริงแล้วสภาพพื้นที่โดยรอบกลับไม่เอื้ออำนวยต่อการสำรวจได้อย่างง่ายดายเพราะผลึกแร่ยักษ์เหล่านี้ก่อตัวขึ้นมาในสภาพที่ร้อนและอบชื้นอย่างมากโดยความร้อนดังกล่าวมาจากใต้พื้นโลกที่ระบายออกมาตามแนวเลื่อนโดยแมกมาแชมเบอร์หรือโพรงในชั้นหินที่ผลิตแมกมาซึ่งอยู่ใต้ถ้ำลึกลงไปกว่า2กิโลเมตรเป็นตัวให้ความร้อนกับน้ำใต้ดินจนทำให้มีอุณหภูมิสูงมากกว่า50องศาเซลเซียสและมีความชื้นสูงจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์อย่างเราจะเดินเข้าไปในถ้ำโดยไม่มีเครื่องป้องกันไม่ต่างอะไรกับการถูกขังไว้ในห้องอบซาวน่าที่อุณหภูมิสูงจัดและถึงแม้จะมีเครื่องป้องกันก็ตามแต่ด้วยสภาพแวดล้อมภายในถ้ำที่ทรหดทำให้ระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าไปสำรวจภายในถ้ำคือเพียงแค่10นาทีเท่านั้นหากนานกว่านี้อาจจะเป็นอันตรายต่อทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกาย 2. ถ้ำรุ้งน้ำแข็งถ้ำรุ้งน้ำแข็งเป็นถ้ำภูเขาไฟน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในระดับน้ำทะเลประมาณ 4,392 เมตรในเขตอุทยานแห่งชาติภูเขาเรเนียทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาด้านในตัวถ้ำมีลักษณะเป็นโพรงอุโมงค์ขนาดใหญ่พื้นผิวเป็นฐานน้ำแข็งมีร่องรอยยุบตัวคล้ายกับหลุมอุกกาบาตเมื่อแสงแดดส่องลงมากระทบกับผลึกน้ำแข็งภายในถ้ำจนทำให้เกิดการกระเจิงของแสงที่แยกสีของสเปกตรัมจนเกิดเป็นเฉดสีสดใสอย่างสีน้ำเงินสีเขียวและสีม่วงส่วนสีแดงที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนนั้นเกิดขึ้นจากสาหร่ายสีแดงซึ่งเดิมทีสาหร่ายที่ขึ้นในบริเวณภูเขาไฟจะเป็นสีเขียวแต่มีเม็ดสีแดงที่เรียกว่าแอสตาแซนทินช่วยปกป้องสาหร่ายจากรังสี UV หากสาหร่ายเหล่านี้เติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นบนพื้นหิมะหรือน้ำแข็งโดยที่มีแสงแดดส่องถึงจะทำให้พวกมันปรับตัวกลายสภาพเป็นสาหร่ายสีแดงด้วยหลากหลายปัจจัยที่กล่าวมาส่งผลให้เกิดถ้ำน้ำแข็งสีรุ้งที่สวยงามที่แม้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ก็ถือเป็นถ้ำที่มีอันตรายสูงอย่างแรกจากอุณหภูมิด้านในถ้ำที่ผันผวนเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอาจทำให้หินหรือน้ำแข็งตกลงมาได้ส่วนที่2คือโครงสร้างเพดานด้านในโดมนั้นไม่แข็งแรงพอที่จะรองรับฐานน้ำแข็งที่เกาะอยู่จึงเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการยุบตัวกระทันหันและยิ่งสำรวจเข้าไปลึกเท่าไหร่ความกดอากาศก็จะยิ่งลดลงระดับออกซิเจนที่อยู่ด้านในจะต่ำจนเสี่ยงต่อการหายใจไม่สะดวกปัจจุบันทางอุทยานแห่งชาติจึงประกาศให้นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาชื่นชมความน่าทึ่งของถ้ำน้ำแข็งเข้าชมได้ในระยะห่างที่ปลอดภัยตามกำหนดเพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ 3. ถ้ำเลชูกิลล่าในปี 1984 นักสำรวจค้นพบถ้ำเลชูกิลล่าในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำคาสแบดนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาและด้วยทางเดินภายในถ้ำที่มีระยะทางกว่า233กิโลเมตร
ทำให้ที่นี่ติดอันดับ1ใน10ถ้ำที่ยาวที่สุดในโลกนอกจากนี้ยังลึกประมาณ489เมตรแถมยังขึ้นชื่อในเรื่องของความงดงามที่ไม่ธรรมดาจากหินงอกหินย้อยที่เปรียบได้กับประติมากรรมสุดตระการตาอย่างโครมระยะคริสตัลทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจากการก่อตัวของแร่ธาตุหายากจำนวนมากโดยเฉพาะแร่ยิปซัมและกัมมันถันนักสำรวจถ้ำยังค้นพบแบคทีเรียหลายชนิดที่ส่วนใหญ่นั้นสามารถปรับตัวให้อยู่รอดในสภาวะที่เลวร้ายเจริญเติบโตได้ในที่ที่มีความมืดและความชื้นสูงกลุ่มแบคทีเรียที่น่าสนใจคือแบคทีเรียเคโมลิโทออโตโทรฟิกเป็นแบคทีเรียที่มีความสามารถในการกัดกร่อนหินกัดกินแร่ธาตุกัมมันถันเหล็กและแมงกานีสทั้งยังมีส่วนช่วยให้โครงสร้างของถ้ำมีขนาดใหญ่ขึ้นรวมไปถึงอาจเป็นต้นกำเนิดรูปทรงหินงอกหินย้อยที่มีหน้าตาแปลกประหลาดสะดุดตาการค้นพบระบบนิเวศของจุลินทรีย์ภายในถ้ำยังเป็นประโยชน์ในด้านการค้นคว้าวิจัยเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในทางการแพทย์และเทคโนโลยีชีวภาพแต่การจะเข้าไปสำรวจด้านในไม่ใช่เรื่องง่ายเดิมทีถ้ำเลชูกิลล่าตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ขุดเจาะน้ำมันและก๊าซที่มีส่วนทำให้ก๊าซหรือของเหลวบางส่วนรั่วไหลเข้ามาในบริเวณทางเดินถ้ำบวกกับสภาพแวดล้อมภายในถ้ำที่อับชื้นอาจทำอันตรายนักสำรวจจนถึงแก่ชีวิตได้หากไม่มีการเตรียมตัวให้พร้อมล่วงหน้าจึงต้องเป็นนักสำรวจที่มีประสบการณ์และจะต้องมีใบอนุญาตเฉพาะเท่านั้น 4. ถ้ำโวโรญญาหนึ่งในความท้าทายของการสำรวจถ้ำโวโรญญาคือการโรยตัวลงไปสำรวจภายในถ้ำที่ได้ชื่อว่าลึกที่สุดแห่งหนึ่งในโลกถ้ำโวโรญญาตั้งอยู่ในเทือกเขาอาราบิก้าริมทะเลอับฮาเซียซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีพรมแดนใกล้กับประเทศจอร์เจียตัวถ้ำมีความลึกมากกว่า 2,000 เมตรมีทางเข้าทั้งหมด6ทางเหนือแนวต้นไม้การสำรวจถ้ำไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำรวจจะต้องพบเจอกับแรงกดดันมหาศาลจากเส้นทางที่คับแคบชั้นหินที่แหลมคมแถมอุณหภูมิยังลดต่ำลงเรื่อยๆพร้อมกับออกซิเจนที่ลดลงการศึกษาธรณีวิทยาโครงสร้างด้านในถ้ำจึงใช้เวลาหลายปีเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจนได้ข้อสันนิษฐานว่าชั้นหินส่วนใหญ่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคจูราสสิกบริเวณปากทางเข้าตามผนังโพรงจะพบรอยแตกรอยเลื่อนในแนวขวางสลับทับกันไปมาเกิดเป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์ซึ่งช่วยกำหนดเส้นทางการสำรวจที่คดเคี้ยวแสนลำบากลึกลงไปชั้นใต้ดินราวกับเขาวงกฏที่ไม่มีจุดจบระหว่างโรยตัวสำรวจลึกลงไปในแต่ละขั้นจะปรากฏลักษณะของหินอัคคนีที่เกิดจากการสะสมระหว่างหินทรายดินเหนียวหินกรวดเหลี่ยมหินพอร์ไฟรีหินม่วงแดงและลาวาฝังอยู่ในชั้นหินขณะที่บางส่วนมีน้ำท่วมขังซึ่งเกิดจากน้ำพุที่ซึมทะลุผ่านหลุมรอยแตกบนชั้นหินปูนความน่าทึ่งอีกหนึ่งอย่างคือการค้นพบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจิ๋วอย่างแมลงพลูโตมูรัสที่กินเชื้อราและสารอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายในถ้ำทำให้พวกมันมีชีวิตรอดอยู่ได้ถึงแม้จะเป็นการสำรวจที่ยากลำบากอันตรายแต่ก็คุ้มค่าและเป็นประโยชน์สำหรับการศึกษาอย่างแน่นอน 5. ถ้ำออดาถ้ำคริสตัลใต้น้ำที่ตั้งใต้เทือกเขาอูราวทางตะวันตกของรัสเซียถ้ำนี้ก่อตัวขึ้นตั้งแต่ยุคเพอร์เมียนยุคที่ทะเลปกคลุมเทือกเขาอูราวเอาไว้ทางด้านตะวันออกและทางตอนใต้น้ำจึงแทรกซึมเข้ามาด้านในหุบเขาเมื่อเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกจนแรงสั่นสะเทือนทำให้เกิดรอยแตกที่เมื่อรวมกับชั้นหินและยิปซัมที่สะสมอยู่ด้านในเกิดเป็นถ้ำใต้น้ำที่มีความยาวโดยรวมทั้งหมดประมาณ 5.1 กิโลเมตรความท้าทายในการสำรวจถ้ำออดาไม่ใช่แค่ระยะทางเท่านั้นแต่นักสำรวจยังต้องพบเจอกับอุณหภูมิที่เย็นจัดถึงขั้นติดลบ 3-20 องศาเซลเซียสซึ่งหากสามารถทนกับสภาพแวดล้อมใต้น้ำที่ทรหดได้แล้วก็จะได้พบเจอกับความงดงามของผลึกยิปซัมที่ส่องประกายสีน้ำเงินตลอดการดำน้ำสำรวจตัวถ้ำก่อตัวขึ้นจากหินยิปซัมกับหินแอนไฮไดรต์ที่ต่างก็มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดีถึงแม้จะเกิดการกัดกร่อนผุพังไปตามกาลเวลาก็สามารถก่อตัวขึ้นมาใหม่ได้จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ถ้ำใต้น้ำแห่งนี้ยังคงความสวยงามเอาไว้ได้นานในขณะที่โครงสร้างของผนังและเพดานเกิดขึ้นจากหินซัลเฟตที่ค่อนข้างเปราะบางทำให้ตลอดการสำรวจต้องหลีกเลี่ยงการแตะสัมผัสกับพื้นผิวของผนังเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้